เรื่องมีว่าเพื่อนกิฟมาถามกิฟว่ากิฟเลือกระยะเลนยังไงโฟกัสเลนส์เลือกยังไงวันนี้ก็เลยจะมาเล่าถึงเลนส์ที่กิฟชอบเป็นพิเศษควรค่าแก่การติดกระเป๋าเอาไว้เป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือ Sony 35mm f 1.4 G Masterโฟกัสเลนส์เลือกยังไง35มิลหรือจะ85หรือจะ50หรือจะ100หรือจะ400เลือกยังไงแล้วก็มีคนทักมาถามบ่อยๆนะว่าพี่กิฟต์คะถ้าหนูจะถ่ายเลนส์ต้องใช้เลนส์อะไรถ้าจะถ่ายพอร์เทรตต้องใช้เลนส์อะไรดีอะไรเงี้ยซึ่งในระยะทางยาวโฟกัสเนี่ยมันมีผลโดยตรงกับขนาดเฟรมของภาพมันมีผลกับความเบี้ยวของรูปด้วยอย่างตอนนี้อยู่ที่16มิลอันเนี้ย10มิลคือยิ่งเลนส์กว้างเนี่ยระยะระหว่าง subject กับฉากหลังก็จะดูแบบห่างไกลกันออกไปในขณะที่ถ้าโฟกัสเลนส์ยิ่งมากฉากหลังมันก็จะถูกดึงขึ้นมาให้ใกล้ subject เรามากขึ้นดังนั้นความเชื่อของหลายๆคนที่ว่า landscape ต้องใช้เลนส์ wide แล้ว portrait ต้องใช้เลนส์ fix เนี่ยก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะอย่างระยะ85ที่คนชอบใช้ถ่าย portrait กันเนี่ยเอาไปถ่าย street ก็สนุกนะถ่ายดาวอาจจะใช้เลนส์ wide แต่ถ้าถ่ายวิวแล้วอยากให้ฉากหลังดูอลังการถ่ายแบบเจาะๆก็อาจจะใช้300มิลคือถ้าเรารู้ว่าเอฟเฟกต์ของโฟกัสเลนส์แต่ละอย่างเป็นยังไงเนี่ยเราก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้กับภาพทุกแบบเลนส์ก็มีทั้งแบบที่ซูมได้แล้วก็เลนส์ฟิกหรือว่าเลนส์พรามเลนส์ซูมข้อดีคือมันใช้ได้หลายโอกาสแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนเลนส์บ่อยแล้วก็จะมีเลนส์พรามหรือว่าเลนส์ฟิกที่ระยะโฟกัสเลนส์เนี่ยคงที่ไม่สามารถซูมได้ถามว่าแล้วมันซูมไม่ได้แล้วมันดียังไงอะด้วยความที่มันซูมไม่ได้นี่แหละทำให้ชิ้นส่วนกระจกที่มันมาอยู่ในเลนส์เนี่ยมันมีน้อยพอมีน้อยเนี่ยทำให้ภาพมันก็คมชัดขึ้นมันมักจะมาพร้อมกับรูรับแสงที่กว้าง f 1.4 f 1.8 หมายความว่าเราจะถ่ายที่แสงน้อยได้ดีขึ้นหน้าชัดหลังละลายโบเก้สวยงามขึ้นปกติเวลากิ๊บไปเที่ยวเนี่ยอย่างน้อยๆกิ๊บจะพกเลนส์ซูมแล้วก็เลนส์พรามอย่างละตัวอย่างเลนส์ซูมตัวเดิมที่กิ๊บใช้กับ APS-C เนี่ยก็คือตัว 18-105 ส่วนเลนส์พรามระยะที่กิ๊บชอบที่สุดก็คือ35มิลและกิ๊บก็เชื่อว่าเลนส์ระยะนี้เป็นระยะที่ช่างภาพหลายคนชอบไม่ว่าจะถ่ายพอร์เทรตถ่ายแลนด์สเคปถ่ายสตรีทคลิปเกือบทั้งหมดที่กิ๊บถ่ายลงในเพจเนี่ยกิ๊บใช้เลนส์35มิลหมดเลยแต่ว่าเป็น35มิลของ APS-C นะทีนี้ตอนนี้เนี่ยกิ๊บกำลังจะไป full frame แล้วก็เป็นความโชคดีมากค่ะเพราะว่า Sony ออกเลนส์ใหม่มาSony 35mm f 1.4 G Master กิ๊บดีใจนะที่กิ๊บได้เลนส์ตัวนี้มาเป็นตัวแรกสำหรับกล้อง A7C คือถ้ามีตัวนี้แล้วมีเลนส์ซูม 24-105 อีกสักตัวคือกิ๊บโอเคและแฮปปี้เลยเดี๋ยววันนี้กิ๊บลองเอาเสียงรถดังมากก็เดี๋ยววันนี้กิ๊บจะลองเอาเลนส์ออกไปถ่ายรูปข้างนอกดูกิ๊บคิดว่ามันน่าจะเป็นเลนส์ที่เหมาะกับการเอาไปถ่ายรูปท่องเที่ยวนะแต่ว่าช่วงนี้กิ๊บไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็เลยคิดว่าเอาไปลองถ่ายพอร์เทรตขำๆดูก่อนละกันก็เลยนัดรุ่นน้องไว้คนหนึ่งเดี๋ยวภาพเป็นยังไงไปดูกันอย่างที่กิ๊บเล่าให้ฟังไปตอนแรกนะว่าเลนส์แต่ละระยะเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ต่างกันไอตัว35มิลเนี่ยมันเป็นระยะที่ใกล้เคียงกับมุมมองของตามนุษย์ที่สุดเพราะภาพมันเหมือนมุมมองสายตามนุษย์เนี่ยภาพที่ได้มันจะดูเป็นธรรมชาติมากๆเพราะว่าเราจะไม่โดนเอฟเฟกต์ต่างๆของเลนส์มาแย่งความสนใจไปจากเนื้อหาในภาพหนังหลายๆเรื่องก็เลือกใช้เลนส์ระยะนี้กันนะเพราะว่ามันดูเป็นธรรมชาติที่สุดข้อที่2คือมันเป็นเลนส์ที่อเนกประสงค์มากๆระยะ35เนี่ยมันเป็นระยะที่กำลังดีไม่กว้างไปไม่แคบไปถ่ายแลนด์สเคปได้ไหมได้ถ่ายพอร์เทรตได้ไหมก็ได้ถ่ายสตรีทได้ไหมก็ได้เหมือนกันถ้าเราจะเล่าเรื่องผ่านภาพด้วยวิธีการแบบหนังเนี่ยเขาจะมีเฟรมภาพหลายๆแบบเช่นมีภาพมุมกว้างเพื่อบอกว่าเราอยู่ที่ไหนมีภาพมุมกลางแล้วก็มีภาพ close up ซึ่งถ้าเราเอาหลักการเดียวกันไปใช้กับภาพถ่ายเนี่ยภาพถ่ายเราก็จะดูมีเรื่องราวมากขึ้นและเลนส์เนี้ยมันทำได้แบบนั้นเลยมันถ่ายได้ทั้งภาพกว้างภาพกลางแล้วก็ภาพใกล้แล้วด้วยระยะชัตเตอร์ของเลนส์เนี่ยมันทำให้ภาพมันดูซินิเมติกหรือเหมือนภาพในหนังมากขึ้นไปอีกและด้วยความเป็นเลนส์ G Master ซึ่งเป็นเลนส์เกรดพรีเมียมของ Sony เนี่ยกิ๊บเองก็ไม่เคยใช้เลนส์ G Master แบบจริงจังมาก่อนนะแต่ว่าแม่กิ๊บผู้ซึ่งใช้เลนส์ G Master เนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าโบเก้ของ G Master เนี่ยเรียกว่าเป็นคาแรคเตอร์เฉพาะตัวของเลนส์ G Master เลยคือโบเก้ของเลนส์ G Master เนี่ยมันจะแบบเนียนมากๆมันจะไม่มีความดำๆด่างๆขอบแตกๆเพราะว่าทาง Sony เองเขาก็ตั้งใจออกแบบมาเพื่อให้โบเก้มันสวยที่สุดอยู่แล้วผลพลอยได้จากดูรับแสงที่กว้างเนี่ยก็คือมันถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีมาก
อย่างซีนแบบนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนกิฟคงไม่สามารถถ่ายด้วย ISO 100 ได้แน่นอนอันนี้ของจริงพองมืดมากนะแต่ว่าภาพก็ยังคมอยู่และกิฟไม่ได้ใช้ขาตั้งเลยกิฟลองดัน ISO ขึ้นไปที่ 1,000 กับ 2,000 แล้วพอลองมาซูมดู noise มันก็ละเอียดดีนะคือละเอียดแบบไม่น่าเกลียดอะคือกิฟรับได้โอเคเลยกิฟชอบด้วยซ้ำและที่สำคัญมันโฟกัสเร็วมากพอเลนส์ที่โฟกัสได้เร็วรวมพลังกับ A7C เดี๋ยวนับ1 2 3แล้วหันกลับมานะ1 2 3โป๊ะตาคมกริบเดี๋ยววิ่งไปแล้วหันกลับมานะ1 2 3โป๊ะคมกริบกิ๊บไม่ได้โฟกัสอะไรเลยกล้องกับเลนส์ทำให้หมดเลยโอ้โหดูความนัวของโบเก้นั่นสิกิ๊บไม่ได้บอกว่าระยะ35มิลเนี่ยเป็นระยะที่แบบ the best อะไรขนาดนั้นนะถ้าใครจะถ่าย portrait จริงจังหรือว่าเป็นสายหน้าหรือว่าอะไรต่างๆนั้นนะระยะอื่นอาจจะเหมาะกว่าเช่น85 135อะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับคนแบบกิฟที่ไม่ชอบพกอะไรเยอะแล้วก็ชอบถ่ายหลายอย่างสลับไปเรื่อยๆเดี๋ยวคิดว่าตัว35มิลน่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้ววันนี้วิดีโอมาแชร์เท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าปายากับกิฟลี